ในยุคสมัยที่การสื่อสารต้องอาศัยเพียงหมึกบนแผ่นกระดาษและการเดินทางที่ยาวนานโลกยังคงถูกแบ่งแยกด้วยระยะทางและความเงียบงันแต่ภายในห้องทำงานที่อวนไปด้วยกลิ่นไม้และโลหะอเล็กซานเดอร์ เกรแฮมเบลลชายผู้มีวิสัยทัศน์กว้างไกลกำลังทุ่มเทสติปัญญาทั้งหมดของเขาให้กับความฝันอันยิ่งใหญ่เขารายล้อมไปด้วยภาพร่างที่ซับซ้อนอุปกรณ์หน้าตาประหลาดและขดลวดทองแดงที่พันกันยุ่งเหยิงทุกค่ำคืนเขาเฝ้าทดลองอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยด้วยความเชื่อมั่นว่าเสียงของมนุษย์สามารถเดินทางผ่านสายไฟได้ราวกับกระแสไฟฟ้าซึ่งเป็นแนวคิดที่คนส่วนใหญ่ในยุคนั้นมองว่าเป็นเรื่องเพ้อฝันและไม่มีวันเป็นไปได้จริง